ห่างจากโลกเพียง 13.8 ปีแสง WOOF 10614 คือหนึ่งในดาวเคราะห์หินที่อยู่ในระยะที่น้ำอาจกลายเป็นของเหลวได้ มันโคจรรอบดาวฤกษ์แคระแดงที่สงบอยู่ในตำแหน่งพอเหมาะทั้งระยะและอุณหภูมิ แต่มันอาจประสบกับปรากฏการณ์ Tidal Locking ด้านหนึ่งหันเข้าหาดาวแม่ตลอดเวลาในขณะที่อีกด้านหนึ่งจมอยู่ในความมืดนิรันดร์ถ้าโลกของคุณมีด้านสว่างตลอดไปและอีกด้านไม่เคยมีแสงเลยคุณจะอาศัยอยู่ตรงไหน